สร้างนี่ดีกว่าผมมีแผนน่าจะสร้างเป็นเมืองใต้ดินตรงนี้โอ้แหละโอเคนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นฮะwhat the heck ช่างมันครับตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่ผมปูย่าเรียบร้อยเคลียร์ทุกอย่างแล้วมั้งต่อไปก็จะเอาน้ำตกมาใส่เลยดีไหมคิดอยู่แล้วผมจะทำแบบหลังคาปิดดิแบบปิดแค่แบบครึ่งนึงนิดนึงอะไรอย่างนี้ให้มีความดักๆหน่อยไม่ปิดนี่แหละจะได้ลูกโป่งส่วนด้านหลังหินตรงนี้ก็จะนี่นะฮะธรรมชาติธรรมชาติแต่ตรงนี้คือที่เกียรนะฮะที่เกียรนี่แล้วโอเคนึกใช่ต้องมีตรงนี้ชุ่มเอาอะไรครับเนี่ยเอ้ยขึ้นได้เนี่ยว้าวขึ้นอะไรอ้าวขึ้นได้เฉยอะไรวะแต่ได้วันนี้แหละผมก็จะเอาแลนเทิร์นมาปักนะครับผมแป้งปักสิโอ้ร้อนอันนี้โดนยากเอาตัวนี้ยังโหลดได้เลยอ๋อตกเดี๋ยวนะผมว่าทำอย่างนี้ดีกว่านี่นะฮะสั่นปักเข้าไปฮะแล้วก็หาดองเหลืองมาใส่ดอกทานตะวันนี่ยังเหลืองใจเลยไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคครับ
ให้มันเพิ่มสีสันช่วงนี้จะได้มันบังคับแบบทิศทางดอกทานตะวันไม่ได้นะหนูทำไมกระถางต้นไม้กระถางต้นไม้สามโอเคฮะกระถางต้นไม้โอเคแป้งโอ้หน้าหอมจะระบายออกมายังไงโอเคครับผมมันก็อาจจะหลักเลยนะผมใส่เชดเดอร์ พอดีผมจะถ่ายรูปนะเดี๋ยวผมให้ดูเวอร์ชันที่เสร็จแล้วนะตอนนี้ตอนคืนมันค่อนข้างที่จะมืดเดี๋ยวเราไปดูในตอนกลางวันดีกว่านะครับตอนเช้าแล้วโอ้ก็สวยดีเหมือนกันนะครับเนี่ยโอเคก็น่าจะเสร็จแล้วละมั้งหรืออาจจะมีตรงนั้นเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะลองทำวิธีนะครับผมโอเคสำหรับการสร้างน้ำตกในเมืองของผมก็ไม่รู้ตั้งชื่ออะไรดีนะครับน้ำตกที่อยู่ในเมืองนะก็ได้ไปอันเสร็จสิ้นแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมโอเคสำหรับนี้ผมลุลิข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายแฮ่